ลูกนี่อันนี้ลูกเป็นสมุทรสวัสดีครับหน่อยผู้ผาสวัสดีครับตัวป่วนชุดเล่นวันนี้มาดูอะไรเอ่ยเล่นแมคโครอะไรเนี่ยแมคโครบุกี้เล็กใช่ไหมลูกใช่ครับเดี๋ยวซื้อจังครับแมคโครคันนี้แมคโครไฮดุนคุณใดใช่ไหมสมุทรคุณใดครับตรงนี้มันอะไรขึ้นเหรอครับใช่ฮาร์ดหน่อยอะไรขึ้นผู้ผาเอาหอยฝากไว้บนรถก็ได้มันจะได้จับถนัดขับเหรอครับใช่ห้องคนขับเย้เขาล็อกประตูยังครับล็อกแล้วมองสูงไหมครับสูงบ้าค่ะอะไรยังทำงานอยู่มันข้ามบ้าค่ะทำไมแมคโครคันนี้ไม่ทำงานล่ะวันนี้วันอะไรวันนี้วันเสาร์นะเขาหยุดเขาแมคโครหยุดทำงานเหรอให้เด็กเขาทำงานเสร็จแล้วลูกเขาก็เลยหยุดเขาทำเสร็จแล้วให้เด็กๆเล่นเหรอใช่เขาทำกันเขาทำแบบว่าเขาจะให้เด็กๆเล่นอย่างสนุกสมุทรระวังขอให้ผู้บ่าวลงหน่อยสมุทรครับผู้บ่าวใจเย็นลูกน้องจะกระตุกขอให้หมาลงหน่อยครับถึงสมุทรว่าเจ็บไหมเขาขุดวางท่อนั้นเสร็จแล้วไก่ไม่ได้ยินเสียงเลยดูจะไม่เข้าแมคโครจอดตรงนี้หรอครับป๊าเขาจะเข้าแมคโครจอดตรงนี้หรอครับป๊าก็เขาทำงานแถวนี้พอทำงานเสร็จเขาก็จอดแถวนี้เลย นี่หน้าวัดใช่ไหมขอฉี่นะครับอะไรลูกฉี่นะครับขอฉี่นะครับขอฉี่เอ้าต้นมะพร้าวลูกนั่นต้นมะพร้าวนั่นแหละขอฉี่พูดด้วยขอฉี่หน่อยนะครับฉี่บ่อยเลยด้วยกินน้ำเลยก่อนมาสมุทรนี่แมคโครให้ดูหรอครับป๊าจ้ามาดูทางนี้มาดูทางนี้เลยครูว่าเรื่องนี้ครับป๊ามาดูเครื่องยนต์มันถนนเครื่องยนต์ไม่ใช่ห้องคนขับเขาจะขึ้นขับตรงไหนอ่ะนี่ในนี้มันก็จะไม่ค่อยต้องจ่ายอย่างนี้หลายวันด้วยครับมันก็จะไม่ค่อยต้องจ่ายแบบนี้หลายวันด้วยเหรอครับมันก็จะไม่ค่อยต้องจ่ายแบบนี้หลายวันด้วยครับป๊าผู้ผาเปลือกหอยมันนี่ก่อนก็ได้ลูกมันจับไม่ถนัดเวลาผู้ผาปีนเดี๋ยวจะตกปีนอะไรครับปีนแมคโครเหรอใช่มันก็จะไม่หวาไม่ตกเหรอมีเนี่ยกินน้ำมาวันนี้น้ำไม่กินกินน้ำก่อนเดี๋ยวพาขึ้นแล้วก็ถ้าใส่แป๊กโคคันนี้มันเหยียบแล้วก็ถ้าใส่แป๊กโคคันนี้มันก็จะเป็นท่าแท็กยางแบบนี้เลยถ้ามันเหยียบน็อตล่ะร้อนแท็กยางจะแตกไหมแต่แท็กยางไม่ยางมันจะรั่วไหมวะขึ้นไม่ได้ก็โบดไปอยากขึ้นยางตรงนี้ไม่รั่วหรอครับป๊าไม่ลูกมันเป็นแท็กยางไว้เดินบนปูนมันเป็นแท็กยางไว้เดินบนปูนบนคอนกรีตลูกเอ้ยแล้วข้ามันเดินบนโคลนได้ไหมเอาข้ามันเดินตรงโคลนได้ไหมเอารองเท้าหล่นเอาอะไรมันเดินลงโคลนได้ไหมป๊าไม่ดีลูกมันลงได้นิดหน่อยแต่ไม่ดีมันลื่นไก่
รอง คน เท้าล ที่ ง ตกน้ำ ไก่กุ๊ก อืม ไก่กุ๊กอ้าวก็มามีพาขึ้นไปเมื่อกี้แล้วไง นี่บุ้งกี่เล็กสำหรับ แล้วเมื่อกี้เป็นอะไรคะ หนูว่าทำไมบุ้งกี่มันเล็กแบบนี้ล่ะโอ้ว่าอาการนี้ทำไมบุ้งกี่เล็กแบบนี้ล่ะ บุ้งกี่มันไว้สำหรับขุดท่อประปาลูกวางสายไฟ มันต้องการเล็ก มืออะไรถามสิ มืออะไร ๆไม่ใช่ครับน้องหมด ป๊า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  ไปเดี๋ยวไปดูเล่นพอยังใส่รองเท้าเลยปุ๊บป๋า เล่นอยากไปเล่นเรืออยาก ไปดูเรือดูดกัน อยากเล่นเรือหรือคนครับ บ้าปุ๊บป๋าบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวไปดูเรือดูดคนกันต่อบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย